สวัสดีครับพี่พีดีชแนลครับวันนี้ผมมีของแรมารีวิวนะครับนั่นก็คือเกมมิ่งเกียร์จาก INZONE นะครับซึ่ง INZONE เนี่ยเขาเป็นแบรนด์เกมมิ่งเกียร์ของ Sony นะครับ Sony เนี่ยต้องการที่จะเจาะตลาดกลุ่ม e-sport นะครับก็เลยสร้างแบรนด์ INZONE ขึ้นมาแล้วก็ปี 2025 นี้ครับ INZONE เขามีความจริงจังมากขึ้นนะครับก็ออกเป็นเซตเกมมิ่งเกียร์หลายตัวเลยทั้งพวกหูฟังเมาส์เกมมิ่งแผ่นรองเมาส์รวมถึงคีย์บอร์ด Hall Effect นะครับคลิปวันนี้ครับผมจะมาเล่าเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้ครับ INZONE Mouse A นะครับแล้วก็แผ่นรองเมาส์Mat F แล้วก็ Mat D นะครับซึ่งมีความสามารถแตกต่างกันเล็กๆนะครับคลิปวันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเกมมิ่งเกียร์ทั้ง3ตัวนี้ครับว่าน่าสนใจยังไงครับคือแบรนด์ INZONE ในปี 2025 นี้นะครับเขาจะออกเกมมิ่งเกียร์เป็นเซตเลยนะครับมีหลายอย่างมากหูฟังเมาส์แผ่นรองเมาส์คีย์บอร์ด Hall Effect นะครับซึ่ง INZONE เนี่ยเขาจะมีการทำงานร่วมกับทีม Fnatic ของ Valorant นะครับทั้ง Booster ทั้ง Chronicle ที่ตอนนี้ก็เพิ่งย้ายไปใช่ไหมนั่นแหละเขาก็ให้คำแนะนำในการออกแบบเกมมิ่งเกียร์นะครับอย่างเช่นเมาส์เนี่ยรูปทรงของเจ้า Mouse A ตัวเนี่ยจะมีความพิเศษมากจะมีความไม่เหมือนใครเลยนะครับน่าจะเพราะได้รับคำแนะนำจากทีม Fnatic นี่แหละซึ่งตอนแรกนะครับผมเห็นทีเซอร์ของ Mouse A ตัวเนี่ยผมก็รู้สึกว่าคุ้นๆเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเราจะเคยจับหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไป3ปีที่แล้วนะครับผมเคยรีวิวเมาส์ Fnatic Bow นะครับมันจะเป็นเมาส์ที่ทาง Fnatic ออกแบบนะครับนั่นแหละรูปทรงมันมีความคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วก็ฟีดเมาส์ด้านล่างเพื่อนๆลองดูฟีดเนี่ยมันจะมีความเหลี่ยมๆเหมือนกันเลยนะครับถ้าเกิดย้อนไปนะครับมันจะคล้ายกับ Fnatic Bow มากเจ้าโบตัวนั้นผมชอบมากนะครับจะมีความยูนิครูปทรงจะมีความแปลกๆนิดนึงจะไม่ค่อยเหมือนใครในตลาดเลยของในกล่องนะครับก็จะมีเมาส์1ตัวครับนี่คือหน้าตาของเจ้า Mouse A นะครับมาในโทนสีดำนะครับพื้นด้านล่างครับมีการเจาะรูเพื่อลดน้ำหนักนะครับแต่ก็จะมีฟิล์มใสๆมาปิดไว้เพื่อกันฝุ่นนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูรูปทรงซึ่งตอนแรกผมรู้สึกว่ามันจะเป็นรูปทรงหน้าต่ำท้ายโด่งหรือเปล่าแต่มันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันนี่เป็นหน้าตาตัวรับครับหน้าตาตัวรับ 8K นะครับจริงๆถ้าเกิดเสียบสายตรงนี้จะมีไฟติดด้วยสายเคเบิล1เส้นฟีดสำรองอีก1ชุดครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ INZONE ครับสัมผัสแรกครับตัวเมาส์มีความพรีเมียมมากๆงานประกอบผมรู้สึกว่าโคตรดีเลยปึกมากนะครับแล้วก็แน่นหนามีความแข็งแรงสูงมากๆนะครับส่วนน้ำหนักเบาพอสมควรนะครับซึ่งหนักอยู่ที่ประมาณ47.8 นะครับก็ไม่ถึง50เนาะผมขอเปรียบเทียบกับตัว Pulsar 10 นะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันแอบมีความคล้ายๆกันนิดๆนะครับเป็นหน้าต่ำท้ายโด่งคล้ายๆกันตัว10อยู่ที่ราวๆ48.1 ก็ใกล้เคียงกันมากเลยตัวเมาส์ตอนแรกผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งนะเพราะว่าเพื่อนๆดูตามภาพนะด้านหน้าต่ำนะครับแล้วก็ท้ายนูนแล้วก็ส่วนที่สูงที่สุดของตัวเมาส์มันจะค่อนไปด้านหลังนิดๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเรียกว่าเป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งก็ได้เนาะแล้วก็ตัวตำแหน่งเซนเซอร์นะครับมีความเซนเตอร์มากๆอยู่ตรงกลางของตัวเมาส์เป๊ะๆเลยเมาส์ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามีความกว้างพอสมควรมันจะมีความมั่นคงสูงมากๆนะครับตรงกลางเนี่ยจะไม่มีความเว้าจะไม่มีความแคบเลยทรงมันจะมีความคล้ายๆกับพวก G-Pro คือตรงกลางจะไม่ได้เว้าเท่าไหร่นะครับส่วนบริเวณกริปจับเนี่ยประมาณ 59.7 ผมถือว่าเป็นเมาส์ที่กว้างพอสมควรเลยนะความยาวประมาณ120ก็ถือว่าไม่ใช่เมาส์ที่ใหญ่เท่าไหร่นะผมรู้สึกว่าค่อนไปทางมีความกลางๆเป๊ะๆเลยอาจจะแบบไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ด้วยประมาณ120นี่รู้สึกว่ามีความกลางๆสูงมากนะครับรูปทรงการจับผมรู้สึกว่าด้วยความที่เป็นหน้าต่ำท้ายโด่งหน่อยๆรู้สึกว่าคอกริปเนี่ยจะเต็มไม้เต็มมือมากนะครับจริงๆปาล์มกริปก็จับได้นะแต่สำหรับคนมือเล็กเนี่ยปาล์มกริปจะโอเคมากๆส่วนคนมือใหญ่อย่างผมจับคอกริปแล้วก็จะมีความหดนิ้วมานิดนึงนะครับด้านหน้าต่ำแล้วก็ส่วนบริเวณท้ายจะมีความซัพพอร์ตกับอุ้งมือสูงมากอาจจะแบบไม่ได้หน้าต่ำท้ายโด่งจ๋าๆแต่ก็มีความแนบกับอุ้งมือพอสมควรแหละจุดเด่นของเมาส์ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเมาส์ที่กว้างแล้วก็จะมีความมั่นคงสูงมากเมาส์ทั่วไปด้านหน้ามันจะแคบเว้ยแต่ตัวเนี้ยด้านหน้ามันจะกว้างมันจะมีความเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมเลยจะมีความเป็นกล่องเลยรู้สึกว่าการเลื่อนเป้าในแนวซ้ายขวาในแนวนอนรู้สึกทำได้ดีมากๆแล้วก็เป็นเมาส์ที่นิ่งพอสมควรตัวหนึ่งเลยครับพื้นผิวตัวนี้เป็นผิวด้านนะครับมีความฝืดพอสมควรนะครับแต่ก็เวลาเหงื่อออกแอบมีคราบนิดเหมือนกันนะเรื่องของรูปทรงครับผมขอเปรียบเทียบกับตัวแรกเลย Fnatic Bow นะครับที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆลองดูมันจะเป็นเมาส์ที่มีความเหลี่ยมๆเหมือนกันเลยด้านหน้าจะมีความเหลี่ยมๆแล้วก็รูปทรงมีความใกล้เคียงกันพอสมควรเลยแต่ผมแอบรู้สึกว่าเจ้า Mouse A จะมีความใหญ่กว่า Bow นะเท่าที่เคยจับในเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับตัวนี้จะมีความใหญ่กว่านิดๆแต่โดยรวมเมาส์2ตัวนี้มีความเป็นเอกลักษณ์ทั้งคู่นะครับไม่ค่อยมีเมาส์ตัวไหนที่ใกล้เคียงกับ2ตัวนี้เท่าไหร่ผมขอเล่าถึง Fnatic Bow นิดนึงนะครับคือทีม Fnatic เนี่ยเขามีการดีไซน์รูปทรงของเมาส์ตัวนี้นะครับเขามีการคัดเลือกรูปทรงจากเมาส์ประมาณ30กว่าตัวนะครับสุดท้ายก็ได้มาเป็นรูปทรงนี้นะครับในตัว Fnatic Bow ครับ
เพราะฉะนั้นผมขอสรุปอย่างนี้เลยกันว่าเจ้า Mouse A เนี่ยมันก็เหมือนได้รับการสืบทอด DNA มาจาก Fnatic Bow นะครับเพราะฉะนั้นมีความใกล้เคียงกันนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์กันทั้งคู่นะครับอีกตัวนึงขอเปรียบเทียบกับ Pulsar 10 Signature นะครับก็เป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันนะครับเพียงแต่ตัว Pulsar 10 นะครับด้านท้ายจะมีความจิ้มอุ้งมือมากกว่านิดๆนะครับภาพนี้จาก Rochef ครับสังเกตว่ามีความใกล้เคียงกันนิดๆนะครับแล้วก็น้ำหนักใกล้เคียงกันเหมือนกันอย่างที่ช่างไปเมื่อกี้เนอะความยาวเท่ากัน120นะครับกว้าง64แล้วก็สูงต่างกัน1มิลถือว่าไม่ต่างแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดมาดูภาพจริงๆนะครับความกว้างนะครับตัวเทนเนี่ยจะมีความแคบมากกว่า Mouse A นะครับ Mouse A เนี่ยทั้งตรงกลางแล้วก็ด้านหน้านะครับจะมีความกว้างกว่าพอสมควรเลยก็จะมีความนิ่งมีความมั่นคงมากกว่าครับอีกตัวครับ Sora V2 ซึ่งเป็นสุดยอดเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งนะครับแต่ถ้าเกิดดูเลเส้นจากโรเชฟสังเกตว่าเจ้าโซลาร์นะครับมันจะเป็นหน้าต่ำท้ายโด่งจ๋าๆเลยด้านหน้าจะมีความต่ำมากนะครับเจ้าเมาส์ A เนี่ยจะมีความนูนโด่งมากกว่าจะมีความใหญ่มากกว่านะครับแล้วก็บริเวณกิ๊บจับเจ้าเมาส์ A จะมีความกว้างมากกว่าแล้วก็อันนี้ขอเปรียบเทียบกับเมาส์ยอดฮิตนะครับทั้งเจ้า Super Light 2นะครับสังเกตว่ารูปทรงจะไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็รวมถึง Viper VT Pro นะครับรูปทรงก็ไม่ใกล้เคียงกันเลยส่วนด้านล่างครับมีโลโก้ Sony แล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับโดยต้องกดค้างประมาณ3วินะครับจะเป็นการเปิดปิดตัวเมาส์แต่ถ้าเกิดกดสั้นๆครั้งเดียวจะเป็นการเปลี่ยนโปรไฟล์ครับซึ่งสามารถบันทึกได้ประมาณ4โปรไฟล์ครับเซนเซอร์ใช้เป็น PICART 3950นะครับแล้วก็ Polling Rate นะครับสูงสุดที่ 8,000 ครับตัวรับนะครับถ้าเกิดเสียบสายเคเบิลเนี่ยก็จะมีโลโก้ไฟที่คำว่า InZone ตรงนี้นะครับไม่ได้มีข้อมูลอะไรพิเศษครับเรื่องของสวิตช์คลิกนะครับตัวนี้ใช้เป็น Optical นะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นแบรนด์อะไรนะแต่จากประสบการณ์นะครับตัว Optical ตัวนี้มีความนุ่มๆคล้ายๆของ Razer Viper V2 นะครับเพื่อนๆฟังเสียงคลิกนิดนึงนะครับมันจะมีความเด้งๆนุ่มๆเบาๆสแปมได้รัวมากๆนะครับแล้วก็เป็นสวิตช์ที่นิ่งครับความ wobble pre travel post travel มีน้อยมากๆนะครับงานประกอบดีมากนะครับสแปมได้โคตรรัวเลยแล้วก็จะไม่แข็งใช้แรงน้อยนะครับมีความนุ่มๆนิ่มๆคล้ายๆ Viper V2 Pro นะครับสคอร์วิวโคตรเบาเลยบางมากนะครับแล้วก็เบามากเงียบนะครับแล้วก็แบ่งสเต็ปชัดเจน Backward forward นะครับมีความโค้งๆหลบนิ้วโป้งเราสำหรับซอฟต์แวร์นะครับมีทั้งโหลดลงเครื่องแล้วก็ตั้งค่าผ่านหน้าเว็บนะครับเข้าไปที่ inzone-hub-for-web นะครับ sony.net ก็เข้ามาหน้าแรกเลยนะครับ inzone mouse A นะครับหน้าแรกเป็นเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับแล้วก็โปรไฟล์ครับสามารถบันทึกได้4โปรไฟล์นะครับ performance setting ครับเรื่องของ DPI สูงสุดอยู่ที่ 30,000 นะครับแล้วก็ polling rate สูงสุดที่ 8,000 นะครับ Real Distance ครับสามารถปรับได้3ค่านะครับแล้วก็ motion sync กับ angle snapping สามารถมาเปิดได้นะครับ Device Setting ก็ไม่มีอะไรครับเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้ว Sony เขาก็มีเป็นพรีเมียมแผ่นรองเมาส์อีก2ตัวนะครับคือเจ้า Matte F กับ Matte D นะครับซึ่งแผ่น2ตัวนี้ความเร็วต่างกันนะครับแต่สรุปง่ายๆสรุปสั้นๆเลยนะครับเจ้า Matte D ตัวนี้ครับจะเป็นแผ่นสีม่วงแล้วก็ไล่เป็นสีดำครับตัวนี้เป็นแผ่นสายสปีดนะครับส่วนเจ้า Matte F ตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำล้วนตัวนี้จะเป็นแผ่นสายคอนโทรลครับขอเริ่มที่ Matte F ก่อนละกันนะครับซึ่งเป็นแผ่นสายคอนโทรลเรื่องของไซส์มีความแปลกๆนิดนึงนะครับคือกว้าง480แล้วก็สูงประมาณ400มิลนะครับซึ่งแผ่นเกมมิ่งเกียร์ทั่วไปมันจะสูงประมาณ420ส่วนตัวนี้สูงประมาณ400นะครับแล้วก็ความหนาของแผ่นคอนโทรลตัวนี้อยู่ที่6มิลนะครับสังเกตว่าจะเป็นความหนาที่เยอะพอสมควรเพราะว่าแผ่นรองเมาส์ทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณ3มิล4มิลถูกไหมครับตัวนี้6มิลครับแล้วก็ความหนานุ่มนะครับผมรู้สึกว่าประมาณX soft ไปถึง soft นิดๆคือเวลาเอานิ้วกดเรายังสามารถกดได้อยู่นะครับแต่เวลาเล่นจริงเวลาใช้งานเมาส์จริงๆตัวเมาส์มันไม่ได้ยวบไม่ได้จมนะครับพื้นผิวมีความเรียบสูงนะครับแล้วก็ตัวโฟมเนี่ยเขาจะชื่อว่าโฟม Slim Flex นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นลวดลายคล้ายๆพวกโฟมโพรอนเหมือนกันนะมีความคล้ายๆโพรอนเหมือนกันแล้วก็ตรงกลางครับจะมีโลโก้ Sony ครับแล้วก็ความเหนียวของโฟมตัวนี้ผมรู้สึกว่ายังไม่เหนียวเท่าไหร่เวลาวางบนโต๊ะยังแอบเลื่อนนิดๆนะครับถ้าตีเป็นความเร็วนะครับ0 ถึง 10ความเร็วตัวนี้ผมให้อยู่ที่ประมาณ4เต็ม10นะครับก็ยังพอมีความช้าๆนิดๆนะครับแต่ก็ไม่ได้หนืดถึงขั้น3แล้วก็ไม่ได้เร็วถึงขั้น5นะครับส่วนเรื่องงานประกอบต่างๆโอเคมากนะครับเรื่องของขอบที่เป็นเส้นเล็กมากแล้วก็อยู่ต่ำกว่าแนวของแผ่นรองเมาส์ครับตัวนี้มีการเคลือบมานะครับก็จะเป็นการเคลือบกันน้ำด้วยส่วนตัวนี้ครับแมตต์ดีนะครับจะเป็นสีเกรเดียนนะครับม่วงไปดำนะครับตัวนี้เป็นแผ่นสายสปีดนะครับความเร็วของเจ้าแมตต์ดีตัวนี้ผมให้อยู่ที่ประมาณ7เต็ม10นะครับก็คือจะมีความกลายที่ค่อนข้างดีเหมือนกันแล้วก็สามารถควบคุมตัวเมาส์ได้ดีครับยังมีค่า stopping power ที่สูงพอสมควรไซส์เหมือนกันนะครับ480 x 400 มิลนะครับแต่ตัวนี้ความหนาอยู่ที่4มิลนะครับจะมีความบางมากกว่า
พื้นผิวเนี่ยเวลาเอามือลูบจะรู้สึกถึงความหยาบสานิดๆนะครับนั่นแหละเป็นแผ่นถ่ายสปีดนะครับจะมีความหยาบนิดๆโฟมตัวนี้ครับไม่เหมือนเจ้า Matte F เมื่อกี้นะครับโฟมตัวนี้จะเป็น SCR base นะครับก็จะเป็นโฟมเลยแหละเป็นวัสดุโฟมเลยแหละแล้วก็จะมีแรงเสียดทานตรงโฟมมากกว่านะครับวางบนโต๊ะจะไม่เลื่อนเลยนะครับตัวนี้งานประกอบต่างๆก็โอเคเหมือนกันนะครับตัวขอบมีเส้นเล็กแล้วก็มีระดับต่ำกว่าตัวแผ่นรองเมาส์ครับแล้วก็แน่นอนครับเป็นแผ่นที่เคลือบเหมือนกันนะครับสามารถกันน้ำได้ขอเล่าถึงความรู้สึกของการใช้งานเจ้าเมาส์ A ตัวนี้นิดนึงเรื่องของรูปทรงครับมันเป็นรูปทรงที่ยูนิคก็จริงเป็นรูปทรงที่ไม่ค่อยเหมือนใครก็จริงแต่มันก็ไม่ได้แปลกจนถึงขั้นปรับตัวยากอะเพราะว่ามันก็คือหน้าต่ำท้ายโด่งแหละเพียงแต่ว่าส่วนบริเวณตรงเนี้ยมันไม่ได้ต่ำมากนะครับเพราะว่าเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งตัวอื่นๆนะครับบริเวณตรงนี้มันจะต่ำแต่เนี่ยมันจะมีความนูนโด่งขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะซัพพอร์ตกับนิ้วของเราได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วก็ด้วยไซส์ของเขาอย่างที่ผมบอกมันมีความกลางๆมากเลยเพราะฉะนั้นคนมือเล็กคนมือใหญ่จับตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วก็ด้วยความที่เขาร่วมมือกับทีม Fnatic ทีมของ Valorant นะครับเพราะฉะนั้นเซตเกมมิ่งเกียร์ต่างๆเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อสาย FPS จ๋าๆแน่นอนนะครับเรื่องของสเปคมันก็เป็นสเปคที่ในปี 2025 ควรจะต้องมี3950นะครับน้ำหนักไม่เกิน50นะครับแล้วก็เรื่องของสวิตช์เป็น Optical ซึ่งเมาส์ตัวนี้มีหมดเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมเป็นเรื่องของงานประกอบเมาส์ตัวนี้งานประกอบโคตรดีเลยด้วยความที่น้ำหนักของเขาน้ำหนักถือว่าเบานะครับแต่ตัวเมาส์ก็ไม่ใช่เมาส์ไซส์เล็กเท่าไหร่แล้วก็ยังมีความแข็งแรงที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับด้านล่างมีดีไซน์มีการเจาะรูแล้วก็จะมีแผ่นฟิล์มบางๆนะครับมาช่วยปิดกันฝุ่นนั่นแหละครับมันทำให้นึกถึงเจ้า Fnatic Bolt เมื่อ3 ปีที่แล้วที่ผมเคยใช้ผมรู้สึกฟีลลิ่งคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเมาส์ A อาจจะมีความใหญ่กว่านิดๆข้อสังเกตน่าจะเป็นเรื่องของราคานะครับเพราะว่าทั้งเซตเนี่ยเขาอยู่ในระดับพรีเมียมเพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับราคาเนี่ยเกรดเดียวกับพวก Logitech แล้วก็ Razer เลยนะครับอยู่ในแนวเดียวกันเลยนะครับประมาณนั้นเลยก็ผมถือว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับที่ทาง Sony เริ่มเข้ามาในวงการ e-sport นะครับเราน่าจะได้เห็นสินค้าใหม่ๆจาก InZone อีกหลายตัวมากเลยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมันก็เป็นเรื่องที่ดีกับผู้บริโภคอย่างเราเนาะก็ผมแนะนำนะครับถ้าเกิดช่วงเวลาลดราคาหรือว่าใครได้โค้ดดีๆนะครับก็ลองไปกดมาเล่นแล้วกันเป็นเซตเกมมิ่งเกียร์1เซตที่ควรจะมีครอบครองไว้นะครับสำหรับสาวก Sony ซึ่งผมคิดว่า Sony คิดถูกนะที่ร่วมมือกับทีม Fnatic เพราะว่า Fnatic ของ Valorant ก็เป็นรองแชมป์โลกใช่ไหมก็ไม่ธรรมดาแน่นอนประมาณนี้ครับเพื่อนๆถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะเจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ